while the fields were mine. We played hide and seek for hours, raised our shadows among the pines. So offshore, playful and free, without a care in the world, I was one rich little girl. Daydreamer, kidnap me, take me back, all the way back to them days. วันนี้นะคะกลับมากับฟินอีกแล้วนะวันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าได้ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะเนื่องจากว่าอย่างที่ทุกคนรู้นะฟินย้ายเข้าบ้านใหม่นะคะแล้วก็เราได้มีสมาชิกใหม่ของบ้านด้วยนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆใน channel ของฟินนะคะได้รู้จักกับ new family member ของเรานั่นเองนะคะเพื่อนๆจะเห็นผ่านตากันไปบ้างแล้วเนาะในแบบว่าตามวิดีโอก่อนหน้านี้ใน Christmas Walk หรือว่าใน IG ของฟินนะคะแต่ยังไม่มีโอกาสได้มาแนะนำน้องออซซี่อย่างเต็มตัวนะคะซึ่งมันลำบากมากเพราะว่าน้องยังเด็กนะคะแล้วก็ตอนนี้น้องก็เกือบจะ7 เดือนแล้วเนาะเริ่มตัวใหญ่แล้วแล้วก็เริ่มอยู่แบบไม่สุกมากเท่าไหร่แต่ก็เริ่มอยู่นิ่งถึงพอที่จะแบบหยิบเขาเอาเขามาเข้าวิดีโอนี้ได้นะคะก็อยากจะมาแนะนำสมาชิกบ้านใหม่ของเรานะคะเดี๋ยวฟินขออนุญาตไปเอาออซซี่มาแนะนำทุกคนก่อนนะคะSay hi! อันนี้ออซซี่นะคะออซซี่ Hello ออซซี่ Oh sorry เห็นไหมว่าแบบบางทีเขาก็ชอบอยู่นิ่งกับฟินแต่บางทีเขาก็แบบอยากจะเล่นอะไรเงี้ยเนาะเนี่ยถ้าฟินทำแบบเนี้ยเขาจะอยู่นิ่งน้องออซซี่นะคะออซซี่คือ British Shorthair นะคะเป็นสีSmoke Black เนาะ Smoky Black แล้วก็เป็นผู้ชายเป็นผู้ชายนะคะออซซี่เป็นผู้ชายนะคะที่ฟินตั้งชื่อว่าออซซี่เนี่ยก็เพราะว่าฟินกับคุณเควินนะคะไปเจอกันที่ออสเตรเลียเนาะแล้ววันนั้นก็คือเหมือนแบบกำลังจะไปรับน้องนะคะเราซื้อน้องมาจากบ้านของคนที่อยู่แถวๆบ้านใหม่ฟินเนาะเขาก็แบบเหมือนแบบมีพี่น้องอะไรเงี้ยแล้วเขาเป็นตัวสุดท้ายเราก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเป็นตัวสุดท้ายยังไม่ได้ไปไหนนะคะก็เลยไปรับน้องมาเนาะน้องก็สีดำมากตอนแรกคือเห็นแบบยังเด็กมากๆนะคะตอนที่ฟินได้น้องมาก็2ตอนนั้น4เดือนก็นั่นแหละน้องเป็น British Shorthair สี Smoky Black เนาะแล้วก็เป็น Tabby ด้วยนะคะเป็นลายทางนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะยังไม่ได้เห็นลายทางมากเพราะว่าเขาบอกว่าตอนซัมเมอร์เนี่ยสีของเขาจะเปลี่ยนมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งตอนนี้ฟินก็เริ่มเห็นสีเทาๆของน้องตามขนของน้องแล้วนะคะแล้วก็น้องน่ารักมากจะบอกว่าฟินอะเป็นแมวตัวแรกในชีวิตของฟินเลยนะที่ซื้อด้วยเงินตัวเองแล้วก็บ้านฟินไม่เคยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงมาก่อนนะคะเนื่องจากว่าฟินอ่ะคุณแม่เป็นภูมิแพ้ขนแมวเนาะแต่บ้านของเควินสามีฟินเนี่ยเขาแบบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงมาเยอะมากแล้วอันนี้ก็คือเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงแรกของเราใน family ของเรานั่นเองนะคะก็คือระหว่างฟินกับคุณเควินแล้วก็น่ารักแล้วก็แบบเป็นอะไรที่ทำให้บ้านมีสีสันมากๆเพราะว่าเราย้ายมาบ้านใหม่เรามีพื้นที่เยอะเราเลยก็เลยตัดสินใจที่จะรับผิดชอบ1ชีวิตใหม่นะคะเป็นแบบ new family member เนาะก็เลยแบบแฮปปี้มากๆเลยอยากจะเอามาให้แนะนำให้ทุกคนรู้จักแล้วก็เมื่อวานนี้นะคะได้ create Instagram account แล้วนะคะเนื่องจากว่าลงน้องไปใน TikTok แล้วคนดูแบบเยอะมากคนดูคนชอบออซซี่มากเพราะออซซี่เป็นแมวตลกออซซี่แบบวันหนึ่งคือเป็นแมวตลกมากอ่ะเวลาฟินแบบนั่งทำงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมานั่งคอเคลียเป็นเดี๋ยวจะจัดวิดีโอมาเดี๋ยวจะแทรกวิดีโอไว้ให้ดูว่าตลกขนาดไหนอ่ะนะคะเราก็มา come to mommy he's look at me ก็นั่นแหละคือออซซี่จะติดดัดดี้มากๆออซซี่ค่อนข้างจะแบบ thank you ออซซี่ค่อนข้างจะ love daddy so much นะคะแล้วก็love mommy only when mommy feeding you rightFeed you after this, okay? Just be in the video. You see? ก็คือกินง่ายนะคะกินง่ายอยู่ไงต้องพูดเบาๆออซซี่เนี่ยทานง่ายอยู่ง่ายแล้วก็ตัวใหญ่มากนี่เพิ่งจะ how many months? Six months. Sorry. He was 7 months. 7 months become 7 months. Yeah. ก็วันที่5นะคะกุมภาก็จะครบ7 เดือนแล้วนะคะแล้วก็เลยอยากจะเอาวิดีโอน่ารักน่ารักของออซซี่นะคะมาฝากเพื่อนๆกันเนาะก็ฝากออซซี่ไว้ในอ้อมใจของทุกคนใน channel ของฟินด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงนะคะหลังจากนี้นะคะจะพยายามเอาออซซี่มาเล่นด้วยกันในวิดีโอบ่อยๆเนาะก็
เดี๋ยวฟินจะพาทุกคนนะคะไปชมวิดีโอออซซี่ระหว่างแต่วันแรกที่ฟินได้น้องมาแล้วก็จนถึงปัจจุบันเลยนะคะเพราะว่าน้องน่ารักมากเรากลายเป็นทาสแมวไปเต็มตัวแล้วทุกคนคือแมวเป็นเจ้านายของฟินจริงๆตอนนี้คือยอมหมดแบบทุ่มสุดใจให้ทุกอย่างคือรักนางมากนะคะก็เนาะออซซี่ come to say bye to my channel is that okay เดี๋ยวจะครับบายเดี๋ยวจะพาออซซี่ไปแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวปิดท้ายกันด้วยวิดีโอตลกๆของออซซี่โอเค alright we gonna go and mommy gonna give you some treat and yeahOkay, see you next time, guys. Bye. See you. Bye, Ozzy. Say bye. Give them kiss. Kiss, goodbye. Not mommy kiss. Oh, okay. ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวไปให้ข้าวลูกกันค่ะฝาก Ozzy ไว้ด้วยนะคะ The young girl that feels were mineWe played hide and seek for hours, raised our shadows among the pines. So offshore, playful and free, without a care in the world, I was one rich little girl. Daydreamer, kidnap me, take me back, all the way back to the day.Catch them for me, eh? You want daddy to bring you outside? No mistake ever kept me late. We spent summers catching fireflies and winters on our skateOne big smile across my face. We used to dance our way to church on Sundays. Mama set the pace. Daydreamer.